สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะคลิปนี้นะไปเจอมาโพสต์หนึ่งค่ะเกี่ยวกับน้องออมบ้างนะคะเกี่ยวกับน้องออมบ้างเกิดอะไรขึ้นเหรอน้องออมมีอะไรหรอ ก็คือเรื่องของเรื่องอะแฟนคลับน้องนะคะที่ต่างชาติเขาไปเจอมาว่าน้องออมอะนะไปกดไลค์อยู่โพสต์หนึ่งโพสต์อะไรอะเขาก็เลยบอกว่าหาอย่าบอกนะอย่าบอกอะไรอย่าบอกว่าน้องออมอะชอบเรื่องอะไรอีฟลินฮิวโก้เหรออ่านว่าอะไรเดี๋ยวขอดูนะ ใครรู้จักเรื่องนี้บ้างคะอืมไหนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน่าจะใช่ Evelyn Hugo เป็นนิยายเปล่าหรือว่าเรื่องจริงคะ based on true story หรือว่ายังไงใครรู้บ้าง The Seven Husbands of Evelyn Hugo นะคะสามีทั้ง7ของ Evelyn Hugo นะเขาบอก no way แฟนน้องบอกไม่มีทางเขาบอกหากใครได้เคยอ่าน The Seven Husbands of Evelyn Hugo ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวความรักระหว่างผู้หญิง2คนซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นดาราภาพยนตร์ฮอลลีวูดในยุค 1960ที่ต้องปกปิดความสัมพันธ์ของตัวเองตลอดอาชีพการงานของพวกเธอนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะเขาบอกไม่น่านะน้องออมไม่น่าจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้หรอกถ้าใช่นี่คือระเบิดระเบ้อนะประโยควรรคทองของเรื่องนี้ก็คือนะคะอีฟลินได้บอกไว้ว่าฉันใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งเพื่อรักเธอและอีกครึ่งหนึ่งเพื่อปกปิดว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนโอ้ my god โคตรแบบโรแมนติกฉันใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งเพื่อรักเธอและอีกครึ่งชีวิตเพื่อปกปิดว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนสรุปคือรักมันทั้งชีวิตละค่ะครึ่งหนึ่งนะคะชีวิตครึ่งหนึ่งของชีวิตคือไว้ปกปิดว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนคืออาจจะเป็นความสัมพันธ์หญิงกับหญิงในยุคนั้นที่อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ด้วยความที่เป็นดาราดังด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยยังสงสัยว่ามันเป็นนิยาย based on true story หรือว่าเรื่องจริงๆแต่อ่านไปอ่านมาเหมือนเรื่องจริงเลยเนาะนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะอีฟลินฮิวโกมาดูกันนะเขาบอกน้องอ้อไปกดไลค์โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้งานหนังสือเล่มเนี้ยไม่รู้หนังสือหรือว่าน่าจะหนังสืออยู่เนาะเขาบอกอีฟลินฮิวโกคือตัวละครหลักในนวนิเอาใหม่นะอีฟลินฮิวโกคือตัวละครหลักในนวนิยายเรื่อง The Seven Husbands of Evelyn Hugo หรือแปลเป็นไทยก็คืออีฟลินฮิวโกกับสามีทั้ง7นะคะของ Taylor Jenkins Reid นะ Taylor Jenkins Reid ซึ่งเป็นเรื่องราวของดาราฮอลลีวูดในยุคปี 1950 ถึง 1980 ที่มีชีวิตโลดโผนมีข่าวเฉาและแต่งงานถึง7 ครั้ง ซึ่งอีฟลินได้จ้างนักเขียนให้มาเขียนประวัติชีวิตของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นถึงความรัก ความสูญเสีย การต่อสู้ในวงการ และความลับที่ซับซ้อนในชีวิตของเธอโอ้โหเป็นไปได้ค่ะว่าน้องออมอ่านทำไมล่ะคะทำไมอินเตอร์แฟร์จะต้องคิดว่าno way น้องออมไม่น่าจะอ่านนวนิยายเรื่องนี้ทำไมอ่ะฟังดูเองยังอยากอ่านเลยนะแต่แค่อยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง based on true story หรือว่าเป็นนวนิยายแต่งขึ้นหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าอีฟลินฮิวโกเป็นดาราฮอลลีวูดชื่อดังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงมีชีวิตแต่งงานที่ซับซ้อนด้วยแต่งงานถึง7 ครั้งทำให้เธอมีชื่อเสียงและมีเรื่องราวมากมายสุดท้ายแล้วต้องการเปิดเผยความจริงในช่วงบั้นปลายชีวิตตัดสินใจเล่าเรื่องราวชีวิตจริงของเธอให้โลกได้รับรู้คำว่านวนิยายเนี่ยคำว่านวนิยายนี่คือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแต่งคะนวนิยายเนี่ยเพราะส่วนมากเขาใช้คำว่านวนิยายเรื่อง The Seven Husbands of Evelyn Hugo คือเป็นวรรณกรรมที่ถูกกล่าวขวัญถึงว่าเป็นหนังสือที่ได้รับความสนใจอย่างมาก
เป็นนิวยอร์กไทม์เบสเซลเลอร์อะคุณเป็นการตีแผ่เรื่องราวเปิดโปงชีวิตของอีฟรินฮิวโกทั้งเรื่องราวความรักความสูญเสียและความลับในวงการบันเทิงนะคะได้นำเสนอประเด็นความท้าทายในวงการบันเทิงและชีวิตของหญิงสาวในยุคก่อนมีฉบับแปลไทยด้วยค่ะชื่ออีฟรินฮิวโกกับสามีทั้ง7อ่านแค่นี้ยังแบบว่ายังน่าหนุกเลยยังน่าหนุกเลยนะคะไหนมาดูนะคุณว่าหนุกไหมก็น่าอ่านนะไหนมาดูนะคือเราก็อยากรู้ว่าน้องออมแสดงว่าน้องออมช่วงนี้แลดูแบบว่าพอจะมีเวลาได้หายอกหายใจหน่อยเนาะก็เลยมาแบบว่านู่นนี่นั่นในสิ่งที่ตัวเองชอบได้มาดูกันหน่อยหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไรคือเราก็อยากรู้ไงว่านะคะว่าเรื่องเนี้ยมันมันเป็นอะไรทำไมน้องออไปกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะถูกไหมไหนมาดูกันนะความเห็นอินเตอร์แฟนท่านอื่นบ้างหลังจากที่น้องออมไปกดโพสต์นี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนะอืมอินเตอร์แฟนเขาชอบจับสังเกตอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันก็เป็นพอยที่ดีนะมันเป็นพอยที่ดีที่ทำให้เราแบบรู้ว่าคนที่เมนที่เราชอบเขากำลังสนใจเรื่องราวอะไรอยู่อันนี้คือเรื่องชีวิตจริงของน้องเลยเขาบอกว่าอันนี้อินเตอร์แฟนนะบอกว่าน้องออมน้องออมเป็นเกย์อะแล้วก็จะเสิร์ชหาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมน้องออมเป็นเกย์น้องออมเป็นเกย์เขาบอกอย่างนี้นะไม่แต่ฉันกลับสนใจในสิ่งที่บอกว่าเป็นผู้หญิงทั้ง2คนแล้วเป็นนักแสดงอะคือเขาก็การจะสื่อว่าแบบมันน่าสนใจเพราะว่ามันเหมือนตรงกับชีวิตจริงของน้องเขาอะไรอย่างงี้เปล่านะเขาบอกเขาสนใจตรงนี้แต่ว่าน้องออมบอกแล้วนี่ว่าน้องออมอยากเล่นเป็นผีในซีรีส์เรื่องต่อไปไม่ใช่หรอฉันยังคิดถึงเรื่องนี้เลย The Haunting of Bly Manor นะในเวอร์ชันที่มีความสุขก็ไม่เคยดูเนาะก็ไปหาดูอะไรคือเรื่อง Bly Manor ชื่อไทยคือบ้านกระตุกวิญญาณเป็นหนังสยองขวัญตั้งแต่ปีพศ2563ค่ะเขาบอกว่าอยากให้น้องออมเล่น Bly Manor บ้านกระตุกวิญญาณอะแต่ว่าในเวอร์ชันที่มีความสุขสงสัยเวอร์ชันนั้นคงจะสยองอะเนาะเป็นไงคะเมื่อวานน้องหลิงน้องออมไปดูที่หยดใช่ไหมนะคะเดี๋ยวรอดูว่าฟีดแบ็กจากทางเมืองนอกมีอะไรหรือเปล่าปฏิกิริยานะคะรีแอคชั่นหลังจากที่น้องหลิงน้องออมไปดูที่หยดเออนี่อยากบอกเลยอะวันนี้เป็นเล่มเปิดของฉันเหมือนกันนะไม่คิดเลยคิดไม่ถึงเลยว่าน้องออมอะจะอ่านเรื่องนี้นะฉันว่าเป็นไปไม่ได้คือไม่คาดฝันว่าน้องออมจะมาสนใจเล่มนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาจริงๆเลยอะฉันอ่านเล่มนี้แล้วฉันอ่านแล้ว แสดงว่าถ้าใครเป็นเกย์ก็ควรจะได้อ่านเล่มนี้ป่ะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะใครเคยอ่านแล้วบ้างคะเรื่องเนี้ยฟังดูก็น่าหนุกเหมือนกันนะถ้ามันยิ่งเป็น based on true story หรือว่าอ้างอิงจากเรื่องราวชีวิตจริงนี่น่าอ่านนะแต่ฉันกลับคิดว่าเพราะว่าน้องออมเป็นเพื่อนกับอาหวงเปล่านั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนี้ใครคืออาหวงอะเธอขออภัยถ้าอ่านผิดนะก็ไม่รู้จักเหมือนกันพอคอมเมนต์นี้บอกก็เลยไปหาอาหวงเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยที่รับบทเรในซีรีส์ Girls Love เรื่อง Queendom นะคะที่มีแพมมี่รับบทเป็นข้าวแกงน้องอาหวงเป็นเพื่อนกับน้องออมเหรอคะเอนะเนี่ยเขาถามอาหวงคือใครอะแล้วหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรกับอาหวงเขาบอกอาหวงก็อยู่ในซีรีส์ JL ไงที่ชื่อว่า Queendom อะฉันคิดว่าเนี่ยเป็นสาเหตุนะที่ทำให้น้องออมก็เลยชอบอ่านหนังสือเนี่ยนะคะอีฟริน The Seven Husband of Ephraim นะเพราะว่าอาหวงกับออมเป็นเพื่อนกันและฉันก็ไม่อยากคิดไปเองนะว่าน้องออมจะอ่านเรื่อง The Seven Husband of Ephraim Hugo แต่ฉันก็หวังนะก็หวังอยู่ลึกๆว่าน้องออมน่าจะได้อ่านว่าน้องออมมีอ่านเพราะว่าหรือไม่หรือว่าถ้าน้องออมไม่เคยอ่านก็น่าจะรู้เรื่องย่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีเวลาก็คงจะเอามานั่งอ่านเพราะว่าน้องเขาปโทเขาเรียนจบมาทางด้านนี้อะนะก็ต้องมีให้อ่านเรื่องราวอะไรอย่างนี้แหละเพื่อมาทำโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าไม่รู้สรุปน้องออมจบโทยังคะน่าจะยังเนอะยังไม่เห็นน้องออมบอกอะไรเนอะเพียงแต่แลดูน้อง
คือจะจบปอโทด้านนี้สงสัยต้องอ่านแบบหลากหลายเรื่องราวให้มันเยอะๆอ่ะจะได้มีไอเดียในการที่จะแบบมาทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยหรือทีฟีดก่อนจบอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเอก็ไม่รู้นะเออคิดว่าน้องออมอ่านค่ะน่าจะเป็นแบบว่าหนังสือเล่มที่แบบคนที่อยู่ในวงการแวดวงบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแนะนำกันมาว่าเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เอไม่รู้นะใครรู้ก็มาบอกหน่อยได้เขาบอกว่าโอ้เข้าใจแล้วฉันเองก็ไม่อยากคิดไปเองเหมือนกันอะว่าน้องออมจะอ่านเล่มนี้นะแต่ถ้าน้องออมได้อ่านมันก็คงจะดีไม่น้อยนะแต่ทำไมน้องออมต้องมาอ่านหนังสืออย่างนี้ด้วยอะ เอว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องทีสิทธ์ของน้องเรื่องโปรเจกต์ในมหาลัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เอคิดเองนะเป็นไปได้ปะนะคราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่าคือใครอยากรู้บ้างว่าเรื่องเนี้ยมันยังไงมันเกี่ยวกับอะไรยังไงคือเขาแค่พูดเกริ่นมามันก็เฮ้ยคุณสามีทั้งเจ็ดนะเว้ยไม่ใช่สโนไวท์กับคนแคร์ทั้งเจ็ดนะนี่อีฟลิงกับสามีทั้งเจ็ดไหน เขาบอกว่าเล่มนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงของจริงเหรอไม่น่าใช่นะอลิซาเบธเทเลอร์ซึ่งแต่งงานถึง8 ครั้งเอว่าไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นความเห็นของคอมเมนต์นะเราฟังผ่านๆนะเขาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของดาวค้างฟ้าเซ็กซิมโบเว้ยชื่อดังคนหนึ่งของฮอลลีวูดที่ชื่ออีฟลินฮิวโกหรือนามสกุลเก่าก็คือแฮเรราด้วยความที่อีฟลินอ่ะเป็นลูกของผู้อพยพชาวคิวบา ที่พ่อแม่กระเสือกกระสนมานิวยอร์กตอนเด็กๆอยู่แถว Hell's Kitchen นะคะซึ่งเป็นสลัมและเต็มไปด้วยความรุนแรงคือเขาโตมาในย่านนี้นะคะตอนหลังอีฟลินใช้เต้าไต่เพื่อไต่เต้าโอเคปะเข้าใจกันเนอะใช้เต้าไต่เพื่อที่จะได้หลุดพ้นออกมาจากย่านสลัมแห่งนั้นแล้วมาสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เริ่มต้นจากการอ่อยช่างไฟในกองเฮ้ยเฮ้ยนะถามว่าชีวิตจริงหรือชีวิตจริงมีอย่างนี้จริงเหรอเอว่าก็มีแหละนะเขาบอกว่าเริ่มต้นจากอ่อยช่างไฟในกองแล้วจับผู้ชายขอตามเขามาในเมือง จากนั้นก็เริ่มพาตัวเองไปนั่งในร้านเก๋ๆจนมาเป็นสาวเสิร์ฟจากนั้นหาทางขยบขึ้นไปเป็นตัวประกอบอดทนตะเกียกตะกายหาโอกาสไปเรื่อยๆจนได้เล่นหนังอีฟลินพยายามสลัดกำพืชความเป็นละตินซึ่งอาจมีนัยยะถึงความเป็นพลเมืองชั้นสองความจนของตัวเองด้วยการย้อมผมเป็นสีบลอนด์เปลี่ยนนามสกุลจากแฮเรราที่สเปนิช สุดๆให้มาเป็นฮิวโก้ซึ่งฟังดูหรูเท่แบบฝรั่งเศสอน่าสนใจเนาะจากนั้นการผจญภัยในฮอลลีวูดของเธอก็เริ่มขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้อันนี้ขออนุญาตอ่านมาจากพันทิปคนที่อ่านมาแล้วนะเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดีตรงไหนนะคะไหนดูนะ เขาบอกว่าหนังสือเรื่องนี้นะนอกจากสนุกแล้วยังได้รหัสของความเปลี่ยนแปลงทางด้านประวัติศาสตร์ที่นิยายเรื่องนี้ผสมเข้ามาในเรื่องได้อย่างกลมกลืนและไม่ชวนให้รู้สึกว่ากำลังอ่านบทวิจารณ์หรือประวัติการวิวัฒนาการทางสังคมอยู่คือแทรกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เข้าไปอย่างเนียนๆในชีวิตของอีฟลินด้วยนะคะนิยายมีการพูดถึงประเด็นต่างๆที่สังคมสมัยนี้ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทบาทระหว่างเพศ นะการเปลี่ยนแปลงทางสังคม toxic masculinity ก็คือความเป็นชายที่เป็นพิษความเป็นชายเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชายจ๋าใช่ป่ะเออประมาณว่าเป็นเจ้าโลกนะหนังสือเล่มนี้ก็บอกแล้วนะความไหลลื่นของเพศสภาพการไต่เต้าเพื่อเปลี่ยนชนชั้นทางสังคมการบิดเบือนการรับรู้ข้อเท็จจริงของมวลชนผ่านกระบวนการให้ข่าวสารออกสื่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวในแวดวงการบันเทิงอะนะคะเขาบอกว่าคนดังที่เราเห็นตามบทสัมภาษณ์และภาพข่าวชีวิตจริงของเขาอาจจะคนละเรื่องกับที่เขาออกมาพูดอันนี้ถ้าใครผ่านชีวิตมามากพอและเจอคนมามากพอคุณก็จะขำด้วยความสะใจว่าที่ไหนๆในโลกมันก็เหมือนกันเนาะ นะคะก็คือสิ่งที่ดาราพูดหรือว่าไม่ต้องดาราก็ได้คนดังให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรออกมาชีวิตจริงของเขาอาจจะหน้ามือเป็นหลังมือก็เลยก็ได้ไม่เหมือนตามที่ตัวเองพูดให้สัมภาษณ์ไหนดูหน่อยนะ
เขาบอกว่าในเรื่องเดียวกันนี้ยังจะได้เห็นมิติอันหลากหลายของด้านความรักนะคะทั้งความรักแบบเข้มข้นหลงไหลเนื้อหนังกันของชายหญิงและความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางความหลากหลายทางเพศผู้หญิงรักผู้ชายได้ยังไงและถ้าจะใช้ผู้ชายเพียงเพื่อผลประโยชน์ใช้ยังไงเลสเบี้ยนรักเกย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจจะเรียกว่าบริสุทธิ์ได้ไหมในเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างใช้กันและกันบังฉากหลังของตัวเองแล้วต้องรักยังไงไบเซ็กชวลรักทั้งเลสเบี้ยนรักทั้งชายแท้ได้ยังไงแสดงว่าอีฟลินนี่ก็คือยุคนั้นอาจจะแบบก็ต้องเบื้องหน้ารักผู้ชายแต่จริงใจเขารักผู้หญิงก็ได้เนาะหรือเขาอาจจะได้ทั้งชายก็ได้หญิงก็ดีอย่างนี้แน่เลยอะนะคะและก็ยังบ่งบอกถึงเรื่องของความเป็นชายซึ่งครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตัวเองเป็นชายแท้แต่มารู้ภายหลังว่าตัวเองชอบเกย์แล้วต่อไปจะทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เรามานี้นะคะเกิดพวกคุณไปรู้ความลับเรื่องนี้เข้าเราจะต้องทำยังไงเขาบอกสนุกจริงๆแล้วตอนท้ายก็มีการแบบว่ามีการยังไงจบแบบคาดไม่ถึงด้วยอ่ะเป็นไงเขาโปรยมาอย่างนี้ก็น่าอ่านเนาะน่าอ่านเนาะแล้วก็ใครที่ชอบแนวนี้ไปหาอ่านก็ได้นะมีฉบับแปลไทยแล้วด้วย The Seven Husbands of Evelyn Hugo ไหนมาดูคนต่างชาติที่เขาได้อ่านเล่มนี้แล้วเขาว่าไงเขาบอกว่าฉันอ่านจบเมื่อวานนี้ค่ะจริงๆแล้วชอบหนังสือเล่มนี้มากเลยนะเพราะว่ามันช่วยเปิดประเด็นสำคัญแต่ยังคงประเด็นต้องห้ามในสังคมเราเช่นกลุ่ม LGBTQIA บวกโอ้โหนะเออเดี๋ยวนะมาดูความเห็นของคนที่ได้อ่านวรรณกรรมเรื่องนี้กันบ้างนะคะส่วนมากเป็นฝรั่งหมดเลยนะเขาบอกว่าเรื่องอีฟรินฮิวโก้กับสามีทั้ง7อ่ะเป็นหนึ่งในนวนิยายที่น่าหลงใหลที่สุดเท่าที่เคยอ่านมานะเขาบอกว่าเบื้องหลังความคิดในแต่ละบทนั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่เคยเห็นมาก่อนผู้เขียนถ่ายทอดทุกแง่มุมของอีฟรินได้อย่างยอดเยี่ยม นะคะสามารถพาพวกเราผ่านชีวิตของอีฟรินไปทีละทศวรรษนะพร้อมกับเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อพูดถึงนิยายอิงประวัติศาสตร์ฉันไม่เคยอ่านอะไรที่น่าหลงไหลและตรงไปตรงมาเท่าหนังสือเล่มนี้มาก่อนเลยนะคะเขาบอกอีฟรินเป็นนวนิยายลึกลับอย่างแท้จริงแม้จะอ่านไป400หน้าแต่ก็ยังคงมีคำถามเกิดขึ้นมากมาย เป็นไปไม่ได้เลยจะถือว่าตัวเองเป็นนักอ่านที่เชี่ยวชาญหากคุณยังไม่เคยอ่านนวนิยายเล่มนี้เพราะไม่มีนวนิยายเล่มไหนที่โรแมนติกดราม่าและนำเสนอเรื่องราวของกลุ่ม LGBTQ+ ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างเล่มนี้พูดง่ายๆคือคุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะมันจะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อชีวิตและวรรณกรรมไปตลอดกาลโอ้โหอย่างนี้ก็คือหนังสือเล่มเนี้ย นะคะเป็นหนังสือที่เขาเรียกอะไรนะกลุ่ม LGBTQ ควรอ่านปะควรไปหาอ่านปะนะเขาบอกควรอ่านคนนี้เขาบอกควรอ่านนะคนที่เป็น LGBTQ ถึงจะไม่เป็นก็อ่านได้ค่ะมันแบบเปิดโลกเนาะอันนี้บอกว่าโหหนังสือเล่มนี้เขียนได้อย่างยอดเยี่ยมและสมจริงแล้วกับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเลยอะและดาราสาวชื่ออีฟลินฮิวโก้ก็มีตัวตนอยู่จริงๆด้วย เรื่องราวและพัฒนาการของตัวละครโคตรสมบูรณ์แบบเลย ฉันสนุกไปกับการเดินทางของอีฟลินที่ผันผวนในชีวิตตั้งแต่อีฟลินอายุตั้งแต่14จนถึง79ปีฉันชอบวิธีที่เทย์เลอร์เจนกินรีดเขียนถึงสามีทั้ง7และเรื่องราวชีวิตของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมในหนังสือเล่มนี้ยังมีการหักมุมในตอนจบตอบคำถามทุกข้อ ที่คนอ่านอาจจะมีตลอดเลยทั้งเล่มดีมากๆเลยหนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของฉันที่มีต่อโลก LGBTQ ไปมากเลยทีเดียวพูดตรงๆก็คือฉันไม่เคยสนับสนุนชุมชน LGBTQ เลยแต่หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปสำหรับฉันและฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่หนังสือดีๆควรทำกับผู้อ่าน
หนังสือดีๆควรจะสอนสิ่งใหม่ๆและทำให้คนอ่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับแง่มุมใหม่ๆของชีวิตที่คนอ่านไม่เคยเห็นมาก่อนนอกจากนี้ยังทำให้สามารถตั้งคำถามกับความเชื่อและความคิดทั้งหมดของเราในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งจะทำให้เรารู้สึกได้ถึงอารมณ์ต่างๆมากมายในขณะที่อ่านนั่นแหละคือสิ่งที่ The Seven Husbands of Evelyn Hugo ได้ทำกับผู้อ่านนะคะก็คือถ้าให้เอมองก็คือกลุ่ม LGBTQ ควรอ่านและกลุ่มที่ไม่ใช่ LGBTQ แต่ถ้าคุณอยากจะศึกษาเปิดโลกทัศน์อะไรอย่างเงี้ยก็อ่านก็ได้นะเพราะมันเป็นแบบกึ่งประวัติศาสตร์อะไรด้วยถ้ามีเวลานะคะน่าจะสนุกอยู่มาดูมุมมองคนนี้บ้างคนนี้ให้แค่2 ดาวนะส่วนมากเขาให้5 ดาวกันคนนี้ให้2 ดาวมาดูซิเขาวิจารณ์อะไรทำไมเขาถึงให้แค่2 ดาวคนนี้บอกว่าเรื่องนี้เหรอดราม่าล้วนๆไร้ซึ่งความลึกซึ้งใดๆคือ no deep คือไม่มีมิติความลึกอะนะคะดราม่าล้วนๆนิยายเรื่องนี้จะพาคุณดำดิ่งไปสู่ชื่อเสียงความทะเยอทะยานและอัตลักษณ์ส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่กับเรื่องรักเซ็กส์และความหึงหวงการก้าวขึ้นสู่ชื่อเสียงของอีฟลินดูเหมือนจะง่ายดายเธอได้บทบาทดีๆและทันใดก็ได้กลายเป็นซุปตาร์โดยไม่ต้องดิ้นรนเพื่อก้าวผ่านหรือรักษาชื่อเสียงให้คงอยู่บ้านที่ควรจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่กลับไม่ใช่ชีวิตแต่งงานที่แหวกแนวของอีฟลินและแฮร์รี่มีศักยภาพสูงมากไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูกด้วยกันขณะเดียวกันก็ซ่อนความรักที่แยกจากกันไว้ภายใต้ชายคาเดียวกันยิ่งมีแฟนสาวของอีฟลินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณยิ่งมีแฟนสาวของอีฟลินคือผู้หญิงนะยิ่งมีแฟนสาวของอีฟลินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้านหลังนี้อาจกลายเป็นหม้อต้มแห่งความกดดันที่เปลี่ยนแปลงไปความมั่นคงของครอบครัวขัดแย้งกับความรักที่ซ่อนเร้นแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดกลับกลายเป็นการที่แฟนสาวของอีฟลินอิจฉาฉากรักบนจอของเธอไม่มีความขัดแย้งทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งในชีวิตจริงมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งแบบเดิมๆการเล่าเรื่องก็ระดับผิวๆคือไม่ลึกซึ้งนะไหนมาดูสิเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้อ่านรุ่นใหม่โดยเฉพาะใครที่หลงใหลในเสน่ห์แบบฮอลลีวูดและธีมเรื่อง LGBTQ เนื้อเรื่องเรียบง่ายเน้นดราม่าความสัมพันธ์มากกว่าความท้าทายที่แท้จริงทางด้านชื่อเสียงและอำนาจแม้จะนำเสนอเรื่องราวแต่ก็ทำให้การต่อสู้อันซับซ้อนกลายเป็นความขัดแย้งทางอารมณ์แบบซ้ำซากจำเจพูดง่ายๆก็คือไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะไม่มีการนำเสนออะไรใหม่ๆออกมาเขาบอกหากต้องการเข้าถึงการเดินทางของผู้หญิงผ่านการจัดการที่หลากหลายอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเขาบอกว่าซูซานนาเซเว่นฮัสแบนด์โดยลัสกินบอร์นจะมอบความระทึกขวัญความลึกซึ้งทางจิตวิทยาและความเสี่ยงที่แท้จริงมากกว่าอีฟลินฮิวโกซึ่งเน้นไปที่ความโรแมนติกมากกว่าความซับซ้อนที่แท้จริงเขามีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะเป็นสามีทั้ง7เหมือนกันซูซานนาเซเว่นฮัสแบนด์สามีทั้ง7ของซูซานนาเอาเข้าไปทำไมแสดงว่านวนิยายของฝรั่งชอบใช่ไหมคะSeven Husbands อะไรอย่างเงี้ยผัวทั้ง7ถ้าแปลแบบให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะผัวทั้ง7อะไรอย่างเงี้ยนะ My gosh ไหนอันนี้เขาบอกว่าโอ้หนังสือเล่มนี้เปิดเผยหมดเลยนะปกติฉันเองเป็นคนที่ชอบแนวสยองขวัญหรือดิสโทเปียมากกว่ารู้ไหมหนังสือเขาบอกว่าหนังสือแนวที่อ่านแล้วปวดหัวจงต้องเช็คกุญแจรถตอนกลางคืนน่ะไม่รู้ทำไมว่าเรื่องอีฟลินเนี้ยดันมาอยู่บนชั้นหนังสือที่อยากอ่านของฉันคงเป็นช่วงดึกๆนี่แหละเราทุกคนก็เคยเป็นกันใช่ป่ะหลังจากอ่านอีกเรื่องหนึ่งจบมันก็เหมือนกับหนังสือที่อ่านเพลินจนสมองแทบระเบิดฉันก็เลยอยากหาอะไรเบาๆหน่อยมาอ่านเผื่อจะลืมเรื่องวุ่นวายทั้งหมดได้ก็เลยมาเจอกับอีฟลินฮิวโกนางเอกสุดฮอตและอื้อฉาวแห่ง LA ในยุค 1950 ที่จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์คือคนนี้เขานึกว่าเขาจะเอาเรื่องอีฟลินมาอ่านแก้ปวดสมองเพราะก่อนหน้านั้นเล่มนั้นอ่านแล้วโคตรปวดสมองเลยนึกว่าอีฟลินจะเบา
เขาบอกเริ่มต้นนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยโมนิกนักเขียนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงนะเพราะความทุกข์มักชอบมีเพื่อนใช่ไหมล่ะทันใดนั้นอีฟลินก็เลยจ้างให้โมนิกมาเขียนชีวประวัติส่วนตัวแบบเปิดเผยสักหน่อยเป็นการเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของตัวอีฟลินเองและแน่นอนว่ารวมถึงสามีทั้ง7ของนางด้วยพูดตรงๆเลยว่ามันเหมือนอ่านคอลัมน์ซุบซิบที่แซ่บที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ก็ดีกว่าเพราะทุกอย่างเต็มไปด้วยความหรูหราและดราม่าแบบฮอลลีวูดเก่าๆนะคะชีวิตของอีฟลินเปรียบเสมือนรถไฟเหาะตีลังกาอย่างแท้จริงลองนึกถึงจุดสูงสุดที่แสนจะบ้าคลั่งและจุดต่ำสุดที่แสนจะน่าตกตะลึงและจุดหักมุมมากมายที่จะทำให้คุณเวียนหัวสำนวนการเขียนทำให้คุณรู้สึกเหมือนอีฟลินเป็นตำนานแห่งเผ่าอีฟตัวจริงที่มอบกุญแจไขความลับของเธอให้กับคุณราวกับว่าคุณเป็นคนเดียวที่เธอไว้ใจยิ่งไปกว่านั้นวิธีที่เรื่องราวของเธอสอดแทรกเข้ากับชีวิตของโมนิกเองยังช่วยเพิ่มมิติอันชาญฉลาดของประโยคที่ว่าเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีหลายช่วงที่ทำเอาคนอ่านอ้าปากค้างหัวเราะหรือบางทีก็อาจจะถึงขั้นทำชาหกนะแต่เขาบอกเขาไม่สปอยหรอกนะขอให้คุณลองไปดำดิ่งลงไปอ่านเองแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันด้วยตัวเองเชื่อฉันเถอะหนังสือเล่มนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆที่ตัวคุณเองก็อาจไม่เคยรู้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้ไหนอันนี้คลิปนี้น่าจะเกี่ยวกับแบบว่าคนที่ชอบอ่านนิยายแล้วตอนนี้กำลังว่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปดูหน่อยเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่น้องออมไปกดไลค์เอาไว้เองก็ไม่รู้ว่าน้องออมเอ่อเอามาประกอบการทำโปรเจกต์อะไรในปอโทน้องหรือเปล่าหรือว่าน้องอ่านด้วยความสนใจจริงๆเพราะว่าแต่ถ้าเอมองนะเอว่าน้องเขาน่าจะอ่านเพื่อเอามาประกอบการทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างของของมหาลัยปอโทน้องนะเพราะดูแล้วน้องออมไม่น่าจะมีเวลาว่างขนาดมาอ่านนิยายคนที่จะอ่านนิยายได้จะต้องเป็นคนว่างๆนะอันนี้ของน้องออมเอว่าออกแนวแบบหัวถึงหมอนก็หลับอะไรอย่างนี้มากกว่านะให้เอมองนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเรื่อง Evelyn Hugo The Seven Husbands เนี่ยเริ่มต้นค่อนข้างยากนะแต่มันก็คุ้มค่าทุกวินาทีหลังจากนั้นแน่นอนอันนี้อีกคนหนึ่งแล้วนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเองพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไม่สปอยใดๆนวนิยายเรื่องนี้เขียนได้ดีมากและมั่นใจได้เลยว่าการอ่านเล่มนี้จะทำให้ผู้อ่านจินตนาการถึงเนื้อเรื่องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะเขาบอกไม่มีอะไรเตรียมฉันให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ผู้เขียนได้ทำเอาไว้ในนิยายเรื่องนี้เธอสามารถใส่ความดราม่าความรักความภักดีความทรยศและการยอมรับ LGBTQ ไว้ในนวนิยายได้แม้ว่าผู้เขียนคนอื่นๆหลายคนจะล้มเหลวในความพยายามนี้ก็ตามแต่เทเลอร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ทำได้เกินความคาดหมายฉันขอแนะนำหนังสือเล่มนี้อย่างยิ่งให้กับทุกคนที่สนใจในเรื่องราวการนำเสนอในแง่มุมของ LGBTQ ที่มาจากคนที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้หรือเพียงแค่หนังสือดราม่าดีๆสักเล่มหรือจะเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้ฉันจะไม่ลืมหนังสือเล่มนี้เลยนะคะไหนมาดูนะเขาบอกว่าอีกคนนึงบอกว่าแนวคิดเรื่องเพศได้รับการอธิบายและแสดงให้เห็นภาพได้อย่างสวยงามค่ะไม่ผิดหวังเลยชีวิตของอีฟลินได้รับการอธิบายไว้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นส่วนๆอธิบายว่าเธอผ่านแต่ละช่วงชีวิตมาได้ยังไงชอบอ่านความสัมพันธ์ของอีฟลินกับเคกเซกามากๆเขียนได้ดีจนวางหนังสือไม่ลงเลยค่ะชอบที่เจนนอนเพิ่ม LGBTQ เข้าไปในเรื่องนี้นะคะทำให้เรื่องนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้นแม้จะอ่าน The Boot มาแล้ว4 รอบแต่ฉันก็ยังชอบอ่านซ้ำชอบดูมิตรภาพที่เบ่งบานระหว่างแฮร์รี่กับอีฟลินเป็นพิเศษชอบที่แฮร์รี่อยู่เคียงข้างอีฟลินตลอดชีวิตของเธอมันทำให้ฉันตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและเป็นมิตรต่อครอบครัวนั้นสำคัญแค่ไหนสุดท้ายนี้ฉันชอบที่หนังสือเล่มนี้เน้นไปที่ผู้หญิงอธิบายไม่ถูกเลยค่ะว่าจะรู้สึกทึ่งขนาดไหนเออเป็นไงคะควรไหมควรจะไปตำไหมถ้าใครแบบช่วงนี้นะแต่ละคนก็ต้องยุ่งเนาะทำงานยุ่ง
เรียนหนังสือยุ่งอะไรใดๆติดตามหลิงออมยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากจะหาหนังสือเล่มหนึ่งดีๆไว้ดูก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยอ่านเรื่องพวกนี้มันก็นวนิยายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกห่างเหินไปจากชีวิตพวกเราเหมือนกันป่ะสมัยก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะพวกเราก็จะชอบอ่านนิยายเวลาไปเที่ยวไหนที่จะต้องนั่งรถนานๆนั่งเครื่องนานๆเราก็จะพกหนังสือไปอ่านแต่ตั้งแต่มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยแลดูเราก็พกนะโทรศัพท์ไปอันหนึ่งแค่นั้นเองเราก็ไม่ค่อยได้พกหนังสืออะไรไปกันแล้วเป็นป่ะเนาะแต่แลดูพี่หลิงยังพกอยู่นะเหมือนเคยเห็นที่ไหนอะเวลาพี่หลิงไปไหนยังพกอยู่นะหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนรุ่นใหม่หลังๆหลายคนก็ไม่ได้พกแล้วนะคะก็ไม่รู้สิเขาโปรยมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ LGBTQ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ลองถ้าอยากจะเปิดโลกทัศน์ก็ไปอ่านมาได้แต่เขาบอกหนังสือเล่มนี้เป็นตัวแทนของชุมชน LGBTQ ได้เลยนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าตรงไหนแต่เมื่อกี้มีคนหนึ่งเขาสปอยมานิดนึงเนอะก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบเริ่มมีความทะเลาะเบาะแว้งตรงที่ผู้หญิงเริ่มเข้ามาในบ้านของครอบครัวของอีฟรินใช่ไหมจับใจความได้ว่าอย่างนี้ไหมเหมือนกันไหมนะใครอ่านแล้วหนังสือเล่มนี้นะคะน่าติดตามยังไงเออโอ้โหไม่อยากจะคิดถ้าซื้อมาทำวรรณกรรมแบบว่าถ้าซื้อมาทำนี่คงจะแบบแพงใช่ใช่ใช่นะคะแต่เรื่องราวมันก็แลดูน่าสนใจมันเป็นอะไรที่มันก็โบราณอะนะพูดถึงอะนะแก๊กเรื่องมันก็โบราณแต่ถามว่ามันก็อ้างอิงจากเรื่องจริงเราก็เคยเห็นนะชีวิตจริงคนจริงๆก็มีนะที่อย่างเงี้ยใช้ใช้เต้าไต่อะแต่ถามว่าเขาผิดไหมมันก็เป็นเรื่องของการที่พยายามจะถีบตัวเองให้ชีวิตเราสูงขึ้นก็ต้องคุณพอคนเราไม่มีทางเลือกอะมันก็ทำได้ทุกอย่างแหละที่จะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นน่ะถีบตัวเองขึ้นมานะคะถ้าไม่ได้ไปทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยนะอะก็เป็นไงคะก็คิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับเอว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจนะคะเพียงแต่จะมีเวลาอ่านหรือเปล่านะแค่ตามหลิงออมก็หมดวันแล้วนะจ๊ะก็ให้รู้ว่าเนี่ยเป็นหนังสือเล่มที่น้องออมไปกดไลค์เอาไว้น้องออมมีอะไรหรือเปล่ามีโปรเจกต์อะไรอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แต่อะส่วนตัวคิดว่าน้องออมเอาไว้เพื่อประกอบการทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างในปอโทนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันยังไงเมาแฟดกันได้ด้านล่างเลยนะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ